ไปไวน์บาร์สั่งริสซิ่งเยอรมันเพื่อนบอกว่าไม่เอาไม่ชอบหวานไวน์เยอรมันมีแต่หวานจริงหรือไม่เดี๋ยวคลิปนี้รู้กันครับสวัสดีครับผมโน้ตจาก Swirl Cellar & Wine Bar สนามเด็กเล่นของคนรักไวน์ตอนนี้คลิปของ Swirl นะครับเรามีทำ Subtitle เรียบร้อยแล้วสำหรับใครที่อยากจะแอบบอสดูวิดีโอของเรานะครับโดยไม่เปิดเสียงก็อย่าลืมคลิกที่ CC ด้านล่างได้เลยแล้วก็ตามคำเรียกร้องนะครับเดี๋ยววันนี้ผมจะมาเจาะลึก Classification ของไวน์เยอรมันให้ฟังกันนะครับก่อนอื่นนะครับก่อนที่เราจะเข้าเรื่องของ classification นะครับซึ่งค่อนข้างซับซ้อนแล้วก็ยุ่งยากนิดนึงนะครับเดี๋ยวผมจะมา overview ให้ฟังกันว่าไวน์เยอรมันเนี่ยมีอะไรบ้างอย่างแรกเลยนะครับก็คือไวน์เยอรมันเนี่ยถือว่าเป็นไวน์โลกเก่านะครับแล้วก็เป็นไวน์ในประเทศที่มีภูมิอากาศค่อนข้างหนาวนะครับก็คือถ้าเทียบกับฝรั่งเศสกับอิตาลีนะครับไวน์เยอรมันก็คือจะเป็นประเทศที่มีอากาศหนาวเย็นกว่านะครับและที่สำคัญก็คือมันทำให้ประเทศเยอรมันเนี่ยมีการปลูกองุ่นขาวนะครับเป็นจำนวนมากนะครับก็คือเป็นสัดส่วนถึงประมาณ60 กว่า%นะครับแล้วก็คือที่เหลือกว่า 30% ก็คือจะเป็นไวน์แดงไปนะครับพันธุ์องุ่นนะครับที่มีชื่อเสียงมากที่สุดของเยอรมันก็คือ Riesling นะครับก็คือเป็นพันธุ์องุ่นขาวที่ในประเทศเยอรมันเนี่ยมีปลูกมากก็คือเป็น2 ใน 3ของโปรดักชันของทั้งโลกเลยทีเดียวนะครับและที่สำคัญกว่านั้นก็คือคุณภาพ Riesling ของไวน์เยอรมันนะครับก็คือเป็นที่ยอมรับไปทั่วโลกนะครับจนปัจจุบันก็คือไวน์ Rieslingที่แพงที่สุดของโลกนะครับก็คืออยู่ที่ประเทศเยอรมันนะครับไม่ว่าจะเป็น Riesling ที่ dry นะครับอย่าง Keller นะครับหรือว่า Riesling ติดหวานนะครับอย่าง Egon Müller นอกไปจาก Riesling นะครับเยอรมันก็จะมีองุ่นที่ปลูกเยอะๆก็เช่น Müller Thurgau นะครับซึ่งเป็นพันธุ์องุ่นที่เขาคิดค้นขึ้นมาใหม่นะครับตรงนี้เดี๋ยวเรามีสตอรี่ให้ฟังกันนะครับแล้วก็จะเป็นพันธุ์องุ่นอย่างซิลวาเนอร์นะครับหรือว่าจะเป็นโซวิยองบลองนะครับหรือว่าเป็นพวกพิโนกรีหรือพิโนบลองเป็นต้นนะครับก็คือเรียกว่าค่อนข้างหลากหลายเลยทีเดียวส่วนสำหรับองุ่นแดงนะครับพระเอกของเยอรมันนะครับก็คือเป็นพิโนนัวหลายท่านอาจจะแปลกใจนะครับแต่จริงๆแล้วในเยอรมันเนี่ยปลูกพิโนนัวเนี่ยเป็นปริมาณมากเป็นอันดับ3ของโลกเลยทีเดียวก็คือรองจากฝรั่งเศสนะครับแล้วก็อเมริกาและหลักที่3ก็คือเป็นเยอรมันนะครับแล้วก็คุณภาพพิโนนัวของไวน์เยอรมันเนี่ยก็เรียกว่าดีวันดีคืนนะครับและตอนนี้ก็คือราคาเนี่ยเริ่มสูงขึ้นเรื่อยๆนะครับแล้วก็คุณภาพก็คือเป็นที่ยอมรับจากตลาดไวน์ทั่วโลกเลยทีเดียวนะครับนอกเหนือไปจากพิโนนัวนะครับไวน์เยอรมันเนี่ยก็จะมีจริงๆปลูกหลากหลายมากโดยเฉพาะยุคที่โลกมันร้อนขึ้นทุกวันนะครับเพราะฉะนั้นอย่างเขตฟาวส์บาเดนนะครับซึ่งเป็นเขตที่ค่อนข้างอบอุ่นเนี่ยเราก็จะเจอพันธุ์องุ่นอย่างคาร์บเน่ซูยองได้นะครับหรือเมอร์โลได้แล้วก็จะมีพันธุ์องุ่นที่เป็นพื้นเมืองอย่างดอนเฟลเดอร์นะครับหรือโปรตุกีเซอร์เข้ามานะครับซึ่งถ้าใครมีโอกาสนะครับก็ลองไปหาดูได้นะครับเพราะว่าตอนนี้อย่างที่บอกก็คือโลกมันร้อนขึ้นทุกวันนะครับแล้วก็ไวน์เยอรมันเนี่ยโดยเฉพาะไวน์แดงเนี่ยคุณภาพดีขึ้นเรื่อยๆจริงๆเอาละครับเรามาเข้าเรื่องยากกันเลยดีกว่า classification ของไวน์เยอรมันนะครับถ้าจะอธิบายนะครับยังไงก็ต้องไปเริ่มต้นกันที่กฎหมายไวน์นะครับที่ออกมาเมื่อปี 1971 นะครับซึ่งเป็นกฎหมายที่เรียกว่าพลิกโฉมไวน์เยอรมันกันเลยทีเดียวนะครับเมื่อปีนั้นก็คือเยอรมันเนี่ยเพิ่งแพ้สงครามโลกมา2 ครั้งซ้อนนะครับก็คือแล้วก็ล่าสุดคือครั้งที่2ก็คือเพิ่งจบไปเมื่อปี 1945 นะครับตอนนั้นก็คือประเทศเยอรมันเนี่ยเรียกว่าล้มละลายเลยนะครับแล้วก็เป็นผู้แพ้สงครามเพราะฉะนั้นสินค้าที่เป็นสินค้าฟุ่มเฟือยอย่างพวกแบรนด์เนมหรือว่าเครื่องดื่มอย่างไวน์นะครับซึ่งถือว่าเป็นของฟุ่มเฟือยเนี่ยก็คือโดนแบนเลยรัฐบาลเยอรมันนะครับเขาก็เลยมีความคิดนะครับที่จะฟื้นฟูนะครับไวน์ของเยอรมันขึ้นมาก็เลยมีการทบทวนนะครับแล้วก็ออกกฎหมายนะครับซึ่งกฎหมายเนี่ยในที่สุดก็คือออกมาในปี 1971 นะครับซึ่งเป็นกฎหมายที่เรียกว่าสมัยนั้นเนี่ยมันอาจจะ make sense นะครับแต่ว่าสมัยนี้ก็คือเป็นอะไรที่ว่าผิดคอนเซ็ปต์ไปโดยสิ้นเชิงซึ่งกฎหมายไวน์เยอรมันนะครับเมื่อปี 1971 นะครับก็คือจะแบ่งไวน์เยอรมันนะครับออกเป็นระดับหรือเป็นเลเวลนะครับคุณภาพของไวน์นะครับระดับล่างสุดเลยนะครับเขาก็จะเรียกกันว่า Deutsche Wein นะครับหรือว่าแปลเป็นไทยตรงตัวก็คือเป็นไวน์เยอรมันนะครับซึ่งจริงๆระดับเนี้ยถ้าเมื่อก่อนก็คือเราจะเปรียบเทียบได้กับระดับที่เป็น Table Wine นั่นเองนะครับส่วนระดับที่ดีขึ้นจาก Deutsche Wein ขึ้นมาขั้นหนึ่งนะครับก็ในภาษาเยอรมันเนี่ยเขาจะเรียกว่า Land Wine นะครับก็คือเป็นไวน์ที่เรียกว่าไม่ใช่แค่ปลูกจากที่ไหนก็ได้ในเยอรมันนะครับแต่ว่าจะเป็นเขตนะครับที่เขาระบุลงมาเล็กลงกว่าประเทศนะครับซึ่งในปัจจุบันเนี่ยก็คือ Land Wine เนี่ยมีทั้งหมด23เขตนะครับตรงนี้ถ้าเทียบกับฝรั่งเศสเมื่อก่อนก็คือจะเรียกว่าเป็นระดับวินเดเพนะครับก็คือยังเป็นระดับล่างอยู่
และก็ระดับสูงสุดนะครับของ classification แรกเริ่มนะครับเขาก็จะเรียกกันว่าเป็น qualitative wine หรือว่า predicate wine นะครับซึ่งแปลตรงตัวก็คือเป็น quality wine หรือว่า wine with predicate นะครับซึ่งตรงนี้ก็คือถือว่าเป็นระดับไวน์ที่เรียกว่ามีคุณภาพดีแล้วนะครับแล้วก็นอกไปจากนั้นนะครับไอ้ไวน์ระดับqualitative wine หรือว่า predicate wine เนี่ยก็ยังมีการแบ่งย่อยลงไปอีกนะครับโดยที่เขาจะดูตามระดับน้ำตาลนะครับในน้ำองุ่นก่อนที่จะมาหมักเป็นไวน์นะครับซึ่งของประเทศเยอรมันเนี่ยก็คือจะมีแบ่งเป็นระดับคาบิเนตนะครับก็คือคาบิเนตเนี่ยก็คือจะมีน้ำตาลนะครับมากกว่าระดับธรรมดาหรือ quality wine ขั้นเริ่มต้นนะครับและหลังจากคาบิเนตขึ้นไปนะครับก็คือจะเป็นระดับที่เรียกว่า Space Laser นะครับหรือว่าแปลตรงตัวก็คือจะเรียกว่าเป็น Late Harvest Wine ก็คือเป็นไวน์ที่องุ่นเนี่ยสุกกว่าระดับคาบิเนตขึ้นไปอีกนะครับแล้วถัดจาก Space Laser ขึ้นไปนะครับเขาก็จะเป็นระดับที่เรียกว่า Aus Laser นะครับซึ่งถ้าแปลนะครับก็คือ Laser เนี่ยภาษาเยอรมันแปลว่า Harvest หรือว่าการเก็บเกี่ยวส่วน Aus เนี่ยจะแปลว่า Selectiveก็คือแปลตรงตัวก็คือจะเป็นการ selective harvest ก็เหมือนกับว่าเวลา winemaker เขาเข้าไปในไร่ไวน์เขาก็จะเลือกพวงที่มันสุกจริงๆนะครับแล้วก็จะมาทำเป็นไวน์ระดับ Auslese นะครับถัดจาก Auslese ขึ้นไปนะครับก็คือจะเป็นระดับที่เรียกว่า Barren Auslese นะครับหรือเรียกย่อๆว่า BA Auslese ก็คือเหมือนง่ายๆเหมือนระดับที่แล้วก็คือเป็น selective harvest นะครับแต่ว่ามีคำเพิ่มเติมขึ้นมาก็คือ barren barren เนี่ยเป็นภาษาเยอรมันแปลว่า berry นะครับเพราะฉะนั้นระดับ BA เนี่ยก็คือ winemaker นะครับจะเข้าไปที่วินยาร์ดแล้วก็จะเลือกเฉพาะลูกที่สุกจริงๆนะครับก็คือง่อมเลยแล้วก็สีเปลือกเนี่ยเรียกว่าม่วงกับจะเป็นลูกเกดแล้วนะครับถัดจาก BA นะครับขึ้นไปก็คือจะเป็นระดับที่เรียกว่าTrocken Barren Auslese นะครับก็คือจาก BA ก็คือมีคำว่า Trocken ตรงหน้าเพิ่มขึ้นมานะครับ Trocken เนี่ยภาษาเยอรมันแปลว่า dry นะครับเพราะฉะนั้น TBA หรือ Trocken Barren Auslese เนี่ยก็คือแปลว่า winemaker เนี่ยเดินเข้าไปในไร่นะครับเลือกเก็บลูกองุ่นเนี่ยเป็นเม็ดเลยแล้วก็เป็นเม็ดเฉพาะเม็ดที่แห้งเป็นลูกเกดแล้วนะครับเพราะฉะนั้นระดับ TBA เนี่ยก็คือระดับน้ำตาลในองุ่นนะครับก็คือจะเข้มข้นแล้วก็จะสูงที่สุดนะครับเพราะฉะนั้นเวลาเขาเพรสแล้วเอามาทำเป็นไวน์เนี่ยก็คือไวน์จะมีมัสเวทหรือว่าไอ้น้ำองุ่นก่อนจะมาเป็นไวน์เนี่ยก็คือจะมีมัสเวทหรือระดับน้ำตาลที่สูงมากๆนะครับซึ่งการจัดลำดับของเยอรมันนะครับที่เขาเรียกว่าตามระดับความหวานของน้ำองุ่นก่อนที่จะมาหมักเนี่ยอันนี้เป็นอะไรที่เฉพาะมากๆนะครับแล้วก็จริงๆมันมีที่มาที่ไปแล้วก็เป็นเหตุผลทางด้านการเมืองของเยอรมันหลังจากที่ประเทศเขาเนี่ยแพ้สงครามโลกมาถึง2 ครั้งแล้วกำลังที่จะสร้างประเทศขึ้นมาอีกครั้งนะครับโดยที่ถ้าคนไทยทั่วไปนะครับรู้จักก็คือเยอรมันเนี่ยจะดังเรื่องอุตสาหกรรมนะครับแล้วก็ที่สำคัญก็คือเรื่องเบียร์เป็นต้นนะครับเพราะว่าอย่างไวน์เยอรมันเนี่ยหลายท่านก็คือคิดว่าประเทศเยอรมันเนี่ยมันทำไวน์ด้วยเหรอนะครับแล้วไวน์เยอรมันเนี่ยสงสัยคุณภาพมันจะไม่ได้ดีมากละมั้งใช่ไหมครับซึ่งจริงๆกฎหมายไวน์ปี 1971 เนี่ยเขาจะมีคอนเซปต์ที่จะบอกว่ามัสเวทนะครับของไวน์นะครับหรือว่าไอ้ระดับน้ำตาลของน้ำองุ่นก่อนที่จะมาทำเป็นไวน์เนี่ยก็คือยิ่งสูงนะครับก็คือคุณภาพของไวน์เนี่ยก็คือจะดีมากขึ้นเรื่อยๆนะครับก็เรียกง่ายๆก็คือถ้าองุ่นยิ่งสุกนะครับไวน์ก็คือพอมาทำเป็นไวน์เนี่ยคุณภาพมันจะดีกว่าองุ่นที่ไม่สุกนะครับก็คือคอนเซปต์ซึ่งคอนเซปต์เนี้ยจะค่อนข้างตรงข้ามกับทางฝั่งฝรั่งเศสหรือฝั่งเบอร์กันดีนะครับซึ่งเขาบอกว่าจริงๆแล้วคุณภาพของไวน์เนี่ยมันจะขึ้นอยู่กับสภาพดินนะครับความพิเศษของดินแล้วก็ความพิเศษของดินฟ้าอากาศหรือภาษาไวน์เนี่ยจะเรียกกันว่าแต่รัวนะครับแต่เยอรมันเนี่ยก็คือเป็นเขาเรียกว่าเป็นสังคมนิยมแบบสุดขั้วเพราะฉะนั้นเขาจะบอกว่าเฮ้ยคุณภาพของไวน์นะครับจริงๆแล้วมันไม่ได้ขึ้นอยู่กับว่ามันมาจากที่ไหนหรือว่าไม่ได้ขึ้นอยู่กับว่ามันแบบว่าเป็นของครอบครัวหนึ่งอะไรอย่างนี้แต่ว่าทุกคนมันต้องมีความเท่าเทียมเพราะฉะนั้นไวน์ดีๆเนี่ยมันสามารถทำจากตรงไหนก็ได้ในประเทศเยอรมันขอให้ระดับน้ำตาลของคุณหรือว่าองุ่นของคุณเนี่ยสุกมากพอและนี่ก็คือเป็นที่มาที่ไปของระดับไวน์ระดับคุณภาพไวน์ของเยอรมันนะครับที่ขึ้นอยู่กับมัสเวทเพียงอย่างเดียวและก็ไม่ได้ขึ้นอยู่กับพื้นที่เลยแม้แต่น้อยไอ้ตรงนี้จริงๆก็คือถ้านึกถึงไปสมัยย้อนหลังสงครามนะครับก็คือปรากฏว่าไอ้คอนเซปต์เนี้ยมันกลับ
กลายเป็นประสบความสำเร็จอย่างสูงมากๆนะครับเยอรมันเนี่ยจะมีแบรนด์ไวน์นะครับที่มีชื่อเสียงมากๆแล้วก็ส่งออกไปขายทั่วโลกนะครับที่คนรุ่นก่อนจะรู้จักแล้วก็คุ้นหูอย่างไวน์บลูนันนะครับหรือว่าหลังจากนั้นก็คือมีตัวที่เรียกว่าเรียนแบบบลูนันก็คือเป็น Black Tower นะครับซึ่งตรงนี้เป็นไวน์ที่เรียกว่าเป็นที่นิยมอย่างสูงมากๆนะครับโดยที่ราคาเนี่ยก็คือเรียกว่าเท่ากับ second label ของบอร์โดเลยก็ว่าได้นะครับเพียงแต่ว่าไวน์เนี้ยมันเกิดจากอะไรมันเกิดจากการที่กฎหมายใหม่ออกมานะครับแล้วก็นักวิทยาศาสตร์เยอรมันนะครับก็เลยมีการคิดค้นพันธุ์องุ่นใหม่ๆนะครับทำ crossing นะครับจนเกิดเป็นองุ่นที่เรียกว่าสามารถผลิตน้ำตาลได้สูงนะครับแล้วก็ทนต่อโลกเรียกว่าคือปลูกที่ไหนก็ได้ไม่ว่าจะเป็นบนภูเขาไม่ว่าจะเป็นในหุบหรือว่าไม่ว่าจะเป็นที่ที่แบบคือปลูกข้าวโพดมาก่อนอะไรอย่างนี้ก็คือสามารถทำไวน์ออกมาให้ระดับน้ำตาลเนี่ยสุกมากพอแล้วก็สามารถที่จะมีเลเบลเป็นระดับที่เรียกว่า quality wine หรือว่า predicate wine ได้นะครับแล้วก็ไวน์บลูนันนะครับหรือว่า Black Tower เนี่ยข้อดีของมันอีกอย่างก็คือราคามันถูกนะครับแล้วก็เป็นไวน์ที่เรียกว่าเข้าใจง่ายดื่มง่ายแล้วก็ไม่ต้องการอะไรที่แบบเขาเรียกว่าไม่ค่อยโซฟิสติเคทมากทำให้กลายเป็นที่นิยมนะครับของคนทั่วไปนะครับโดยเฉพาะประเทศยุโรปนะครับที่เรียกว่ากำลังฟื้นจากสงครามนะครับต้องการไวน์มาเพื่อที่จะแบบดื่มกันในครอบครัวแล้วก็เอนจอยกับมื้ออาหารเท่านั้นโดยที่ยังไม่ได้สนใจกับคาแรคเตอร์พิเศษหรือว่าอโรมาหรือว่าคุณภาพของไวน์ที่มากไปกว่าระดับที่เป็นระดับดื่มกันทั่วไปในแต่ละวันหรือว่า Daily Wine นั่นเองบลูนันนะครับกับ Black Tower เนี่ยก็คือเรียกว่าตอนนั้นสมัยปี 1950 นะครับก็คือตอนนั้นเป็นปรากฏการณ์เลยคือทุกบ้านต้องมีนะครับแล้วก็ทุกคนต้องดื่มแต่ว่ากฎหมายไวน์นะครับปี 1971 นะครับนอกจากจะทำให้เขาเรียกว่าไวน์เยอรมันนะครับมีชื่อเสียงแล้วก็แพร่หลายไปทั่วโลกแล้วนะครับแต่ว่ามันกลับกลายเป็นดาบสองคมนะครับก็คือเรียกว่าเป็นที่นิยมแบบเหมือนกับเป็นแฟชั่นนะครับแต่ว่าทำลายภาพลักษณ์ของไวน์เยอรมันเพราะว่าปัญหานะครับก็คือเกษตรกรในสมัยนั้นนะครับก็เลยนิยมใช่ไหมครับเลยนิยมที่จะทำไวน์ที่แบบออกมาเป็น mass production เป็น industrial wine หน่อยๆแล้วก็นิยมพันธุ์องุ่นที่เรียกว่าปลูกง่ายเป็นต้นว่าอย่างเมลเลอร์ทัวเกานะครับก็คือน้ำตาลเยอะนะครับแล้วก็สามารถทำไวน์ออกมาได้เป็น quality wine แล้วนะครับทำให้ไวน์นะครับที่มีคุณภาพดีๆนะครับโดยเฉพาะอย่าง Riesling หรือ Pinot Noir นะครับที่เมื่อก่อนเนี่ยเยอรมันเรียกว่าแทบจะเป็นที่หนึ่งเลยนะครับกลับเป็นองุ่นที่คนเริ่มไม่นิยมมากขึ้นเรื่อยๆเพราะว่าน้ำตาลน้อยนะครับแล้วก็โรคเยอะนะครับทำมานะครับต้นทุนสูงแต่ว่าไม่สามารถเลเบลเป็น quality wine ได้นะครับกลับถูก classify เป็นแค่ table wine เป็นต้นนะครับซึ่งปรากฏการณ์นะครับที่เป็น Blue Nun หรือว่า Black Tower นะครับก็คือเกิดขึ้นเนี่ยมาเร็วมากนะครับแล้วก็ไปเร็วมากนะครับเพราะว่าพอคนเนี่ยเริ่มเขาเรียกว่าหลังสงครามนะครับชีวิตความเป็นอยู่เริ่มดีขึ้นเรื่อยๆนะครับคนก็เริ่มที่จะมองหาไวน์ที่มีคุณภาพมากขึ้นเรื่อยๆนะครับไวน์บลูนันนะครับกับ Black Tower จริงๆไม่ใช่เป็นไวน์ชั้นเลวนะครับแต่เป็นไวน์ดีที่แบบว่ามันซิมเปิลแล้วก็ดื่มง่ายนะครับแต่ว่ามันไม่ค่อยมีอะไรค้นหานะครับเพราะฉะนั้นหลังจากนั้นก็คือความนิยมมันก็เลยเริ่มเสื่อมลงนะครับแล้วก็คนก็เลยเริ่มหันมาดื่มไวน์ที่เรียกว่ามีคาแรคเตอร์ที่ยูนิคมากขึ้นนะครับแล้วก็เป็นอะไรที่ทำมือมากขึ้นนะครับทำให้ภาพของไวน์เยอรมันในสมัยนั้นนะครับก็เลยตกต่ำลงไปเพราะว่าคนเนี่ยติดภาพว่าไวน์เยอรมันเหรอก็คือต้องเป็นไวน์ที่ติดหวานนิดนึงนะครับดื่มง่ายแล้วก็ซิมเปิลไม่ค่อยมีอะไรให้คนหามากมายซึ่งตรงนี้เนี่ยแหละก็คือเป็นจุดที่ทำให้กฎหมายไวน์นะครับเมื่อปี 1971 เนี่ยก็คือส่งผลเสียนะครับต่อภาพลักษณ์ของไวน์เยอรมันในช่วงต่อมานะครับเท่านั้นไม่พอนะครับปัญหาของกฎหมายในปี 1971 เนี่ยนอกจากที่เขาจะใช้คอนเซปต์ที่ว่า must wait เนี่ยเท่ากับ quality นะครับก็คือเขายังมีการที่เรียกว่าจัดหมวดหมู่ของชื่อของไร่ไวน์ใหม่อีกครั้งหนึ่งนะครับซึ่งเมื่อก่อนเนี่ยสมัยที่ไวน์ยุคที่ไวน์เยอรมันยังรุ่งเรืองนะครับแล้วก็ราคาเนี่ยยังเรียกว่าสู้ได้กันกับไวน์ระดับท็อปของฝรั่งเศสอย่างเบอร์กันดีหรือบอร์โดนะครับก็คือไวน์เยอรมันเนี่ยมีคลาสสิฟายวินยาร์ดนะครับหรือวินยาร์ดที่เรียกว่ามีชื่อเสียงเนี่ยถึง 30,000 กว่าชื่อนะครับ
แต่ว่ากฎหมายวายใหม่นะครับเมื่อปี 1971 เนี่ยก็คือเขาเรียกว่าทำการจัดลำดับใหม่นะครับทำให้จาก 30,000 ชื่อเนี่ยเหลือเพียงแค่ 3,000 ชื่อโดยที่คอนเซปต์นะครับของการลดชื่อของ Classified Site เนี่ยนะครับก็คือเขาเลือกเอานะครับชื่อไร่นะครับหรือว่าชื่อ Classified Site ที่ดังๆนะครับขึ้นมา1ชื่อนะครับแล้วก็เอา Classified Site ที่ไม่ดังเท่านะครับที่อยู่รอบๆเนี่ยเอามารวมกันแล้วก็เรียกเป็นชื่อที่ดังที่สุดเพียงชื่อเดียวซึ่งเป็นคอนเซปต์เขาเรียกว่าเป็นมาร์เก็ตติ้งที่ค่อนข้างฉลาดเพราะเขาเรียกว่าอะไรคือแบรนด์นี้มันสามารถขายได้ใช่ไหมครับคุณก็ขยายมันขึ้นแล้วก็เอาส่วนอื่นเนี่ยมารวมแล้วก็ขยายในชื่อที่มันพรีเมียมมากกว่าแต่ปรากฏว่าคอนเซปต์เนี้ยมันกลับทำให้เกิดปัญหาที่รุนแรงตามมานะครับอย่างแรกเลยนะครับก็คือคุณภาพเนี่ยมันตกต่ำลงเพราะว่าไอ้ Classified Site ที่มันพรีเมียมเมื่อก่อนเนี่ยก็คือมันจะเป็นเฉพาะจุดจริงๆแต่เมื่อคุณเอาส่วนรอบๆมารวมนะครับส่วนรอบๆนี่ก็คือคุณภาพไวน์เนี่ยมันอาจจะไม่ดีเทียบเท่าได้กับไอ้ Classified ที่มันดังจริงๆนะครับทำให้คุณภาพเนี่ยมันดรอปลงหลังจากนั้นไม่พอก็คือคุณภาพดรอปลงแล้วนะครับปริมาณหรือว่า supply เนี่ยกลับเพิ่มขึ้นนะครับเพราะว่าอะไรเพราะว่าจาก Classified Site ที่เล็กนิดเดียวนะครับกลายเป็นว่าตอนนี้คือใหญ่มากนะครับเพราะฉะนั้น Supply มันก็เลยเพิ่มมากขึ้นคุณภาพ drop Supply มากขึ้นก็เป็นเหตุผลตามมาทำให้ชื่อเสียงเนี่ยมันยิ่งตกต่ำลงแล้วก็ราคาของไวน์นะครับก็ยิ่งตกต่ำลงมากขึ้นเรื่อยๆแต่ว่าก็ยังโชคดีนะครับที่ในเยอรมันเนี่ยมันมีสมาคมไวน์นะครับที่เป็นที่รวมตัวของ winery ระดับท็อปของเยอรมันนะครับเขาเห็นปัญหาตรงนี้นะครับแล้วก็มีการคิดค้น classification ภายในนะครับที่เขาเอามา adopt ใช้แล้วก็เป็นหนทางนะครับที่เขาคิดว่ามันจะพาไวน์เยอรมันเนี่ยกลับไปสู่ยุครุ่งเรืองอีกครั้งหนึ่งนะครับซึ่งสมาคมไวน์เยอรมันเนี่ยจริงๆแล้วเป็นสมาคมที่เก่าแก่มากๆนะครับแล้วก็มีอายุถึงมากกว่า100 ปีในปัจจุบันนะครับสมาคมไวน์เยอรมันนี้ก็คือเป็นสมาคมที่มีชื่อว่า VDP ชื่อเต็มๆก็คือ Verband der Prädikat Weingüter นะครับซึ่งแปลตรงตัวก็คือเป็นสมาคมของไร่ไวน์ที่มีคุณภาพตั้งขึ้นเมื่อปี 1910 นะครับโดยที่ตอนแรกเนี่ยไม่ได้ชื่อว่า VDP แต่จะมีชื่อว่า VDNP นะครับหรือ Verband der Deutsche Naturweinversteigerer นะครับแปลตรงตัวก็คือเป็น Association หรือสมาคมของคนทำไร่ไวน์ natural นะครับที่นำมาประมูลกันนะครับโดยที่ในสมัยแรกๆเนี่ยยุคนั้นเป็นยุคที่ไวน์เยอรมันรุ่งเรืองมากๆนะครับแล้วก็เป็นที่ต้องการมากๆจนมีการจัดเป็นเขาเรียกว่าเป็น auction house นะครับหรือเป็นการประมูลไวน์เนี่ยก็คือจะมีคนจากทั่วโลกนะครับไม่ว่าจะเป็นจากโรงแรมดังๆระดับ5 ดาวจากปารีสหรือว่าจากนิวยอร์กนะครับก็คือจะต้องเดินทางมาที่เยอรมันเพื่อที่จะประมูลไวน์เยอรมันแล้วก็เอาไปขึ้นลิสต์นะครับทำให้เกิดเป็นสมาคมนี้ขึ้นมาแล้วก็ยุคสมัยนั้นก็คือเป็นยุคที่ไวน์เยอรมันเนี่ยมีราคาเรียกว่าสูสีสู้กันได้กับไวน์ระดับท็อปอย่างเบอร์กันดีหรือบอร์โดเลยทีเดียวนะครับแล้วก็สมาคมนี้เป็นการรวมตัวนะครับของสมาคมคนนะครับที่มุ่งมั่นที่จะทำไวน์แบบ natural นะครับก็คือเป็นธรรมชาติมากที่สุดนะครับโดยที่ natural ในสมัยนั้นกับสมัยนี้นั่นก็คือเป็นอะไรที่ไม่เหมือนกันเลยนะครับ natural ในสมัยนั้นก็คือคอนเซปต์หลักก็คือเขาจะเป็นไวน์ที่ไม่มีการ chaptalization หรือไม่มีการเติมน้ำตาลเข้ามาเพราะในยุคนั้นเนี่ยอย่าลืมกันว่าก็คือพวกสารเคมีต่างๆหรือว่าเทคนิคในการทำไวน์ต่างๆเนี่ยมันยังไม่ได้พัฒนาไปจนถึงปัจจุบันนะครับแต่ว่ายุคนั้นเนี่ยเป็นยุคที่คนทำไวน์เนี่ยใช้น้ำตาลในการเติมขึ้นไปในไวน์นะครับเพื่อที่จะทำให้ไวน์เนี่ยมัน full body มากขึ้นเพื่อที่จะเป็นการปรับหรือเป็นการปรุงไวน์นะครับแต่ว่าสมาคมไร่ไวน์ของเยอรมันเนี่ยก็คือต่อต้านด้านนี้แล้วก็คือบอกว่าไวน์ดีๆจริงๆก็คือต้องเป็นไวน์ที่มาจากธรรมชาติจริงๆ VDNV นะครับหรือสมาคม VDP ตอนเริ่มต้นเนี่ยก็คือเขาเรียกว่ารอดสงครามโลกมาถึง2 ครั้งนะครับแล้วก็มาจนปี 1971 นะครับก็คือสมาคมเนี่ยถูกบังคับให้เปลี่ยนชื่อเพราะว่ากฎหมายไวน์ของเยอรมันที่ออกมาใหม่เนี่ยก็คือห้ามนะครับห้ามไม่ให้คนที่ทำไวน์เนี่ยใช้คำว่า Natur Wine หรือคำว่า Natural Wine ในการเลเบลไวน์นะครับเพราะฉะนั้นเขาก็เลยโดนต่อต้าน
นะครับแล้วก็เลยทำให้ต้องเปลี่ยนชื่อมาเป็น VDP ในปัจจุบันนะครับแล้วก็สมาคม VDP เนี่ยก็คือจริงๆแล้วเนี่ยเป็นสมาคมที่เล็กมากนะครับมีสมาชิกเพียงแค่100นิดๆ winery เท่านั้นเองนะครับแล้วก็ VDP เนี่ยเป็นสมาคมที่เรียกว่าเป็นสมาชิกยากมากๆนะครับเพราะว่าวันดีคืนดีเนี่ยคุณไม่สามารถที่อยู่ดีๆไปยื่นไปสมัครเพื่อที่มาเป็นสมาชิก VDP ได้นะครับแต่ว่ามันเป็น invitation only ก็คือสมาชิก VDP นะครับเขาก็จะเชิญเข้ามานะครับถ้าเห็น winery ไหนที่แบบทำไวน์ออกมาคุณภาพดีแล้วก็เริ่มเป็นที่ยอมรับของตลาดทั่วโลกขึ้นมานะครับเพราะฉะนั้นจริงๆก็คือเป็นสมาคมที่เรียกว่าพรีเมียมมากๆแล้วก็เข้ายากมากๆเลยทีเดียวสมาชิกใน VDP นะครับเขาก็เริ่มเห็นปัญหานะครับของกฎหมาย Y ปี 1971 นะครับแล้วก็เริ่มรวมตัวกันมาตั้งแต่ปี 1984 นะครับก็คือเริ่มมีการคิดค้นนะครับที่เราจะต้องมี classification ของตัวเองเพื่อที่จะดึงหรือว่าจะทำให้ชื่อเสียงของไวน์เยอรมันกลับไปเฟื่องฟูอีกครั้งหนึ่งนะครับโดยที่คอนเซปต์ของ VDP นะครับหรือ classification ของ VDP ก็คือจะเอาโมเดลมาจากเบอร์กันดีนะครับซึ่งสมัยนั้นก็คือเรียกว่าประสบความสำเร็จมากๆนะครับก็คือเขาจะมีการแบ่งระดับของไวน์นะครับเป็นระดับล่างสุดนะครับก็คือระดับที่เรียกว่า Good Wine นะครับก็คือเป็นระดับถ้าเทียบกับเบอร์กันดีก็คือเป็นระดับปูกองธรรมดานะครับก็คือเป็นระดับเป็นไวน์ที่เรียกว่าปลูกเองนะครับแล้วก็ทำเองแล้วเป็นไวน์ที่เรียกว่าพันธุ์คลาสสิกของแต่ละเขตระดับที่ดีจาก Good Wine ขึ้นไปนะครับก็คือจะเป็นระดับที่เรียกว่า Odd Wine นะครับตรงนี้ก็คือถ้าเทียบกับเบอร์กันดีก็จะเทียบกับระดับที่เรียกว่า Village Wine นะครับหรือว่ามันจะเป็นไวน์ที่ปลูกเองนะครับแล้วก็จะมาจากหมู่บ้านใดหมู่บ้านหนึ่งโดยเฉพาะนะครับซึ่งเป็นหมู่บ้านที่มีคาแรคเตอร์ที่ชัดเจนแล้วก็มีเอกลักษณ์นะครับถัดจาก Odd Wine นะครับก็คือจะเป็นระดับที่เรียกว่า Classified Lager นะครับหรือเรียกว่า Classified Site นะครับอันนี้ก็คือเป็นระดับที่เรียกว่าเป็นวิญญาณนะครับที่มีชื่อเสียงแล้วก็มีชื่อเฉพาะของมันเองนะครับตรงนี้ถ้าเทียบกับเบอร์กันดีก็คือจะเป็นระดับที่เรียกว่าพรีเมียร์ครูหรือว่ากล่องครูขึ้นไปแล้วนะครับซึ่งสังเกตก็คือบนฉลากเนี่ยก็คือจะมีชื่อของหมู่บ้านนะครับแล้วก็จะมีชื่อของวิญญาณหรือว่าไร่ไวน์ที่เฉพาะนั้นลงไปด้วยนะครับตรงนี้ก็คือเป็นโมเดลแรกนะครับที่ VDP คลอดออกมานะครับเมื่อปี 2002 นะครับก็คือจะมีแบ่งลำดับเป็น3 ลำดับด้วยกันก็คือเป็น Good Wine นะครับ Odd Wine แล้วก็ Classified Site แล้วก็ VDP นะครับก็ยังคงคอนเซ็ปต์เหมือนเดิมก็คือไวน์ของเขานะครับไม่ว่าจะเป็นตั้งแต่ Good Wine หรือว่า Odd Wine หรือว่า Classified Lager หรือ Classified Site แต่ก็คือจะเป็นไวน์ที่ห้ามทำ Chaptalization เลยหรือว่าห้ามเติมน้ำตาลเลยก็คือยังคงคอนเซ็ปต์เป็น Natural Wine หรือ Natural Wine ในสมัยแรกเริ่มอย่างเข้มข้นแต่ว่าสมาชิก VDP นะครับซึ่งเป็นไร่ไวน์ระดับท็อปของเยอรมันที่มีชื่อเสียงมากๆนะครับเขาก็ยังมีการทบทวน Classification ของเขามาอย่างต่อเนื่องนะครับจนมาเมื่อปี 2012 นะครับก็มีโมเดลนะครับที่สำคัญโมเดลที่ 2 ออกมานะครับก็คือตรงนี้จะต่างกับโมเดลแรกนะครับก็คือจะอิงclassification ของเบอร์กันดีมาแบบเรียกว่าเกือบจะ1:1เลยทีเดียวนะครับก็คือระดับล่างสุดนะครับก็ยังเป็นเหมือนเดิมก็คือจะเป็น Good Wine มาก่อนนะครับแล้วก็ถัดขึ้นมาก็คือยังเป็นเหมือนเดิมก็คือเป็น Odd Wine นะครับหรือว่า Burgundy ก็คือเป็น Village Wine นะครับเพียงแต่ว่าไอ้ Classified Site นะครับเขามีการเรียกใหม่ก็คือจะเรียกเป็นระดับ Premier Cru เลยนะครับของเยอรมันซึ่งภาษาเยอรมันก็จะเรียกว่าเป็น Astor Lager นะครับแล้วก็มีการจัดลำดับไปอีกระดับที่ดีที่สุดก็คือเป็นกรองครูนะครับของเยอรมันซึ่งเยอรมันเนี่ยจะเรียกว่า Großer Lager ก็เรียกว่าง่ายๆก็คือจะเป็นการตามอย่างเบอร์กันดีแบบเกือบจะ1:1เลยทีเดียวนะครับเพียงแต่ว่าของเยอรมันเนี่ยมันจะมีความพิเศษมากกว่านั้นก็คือถ้าไวน์ตัวนั้น dry นะครับก็คือเป็นไวน์ dry ระดับกรองครูเนี่ยเยอรมันจะมีคำที่ใช้เรียกโดยเฉพาะเลยก็คือคำว่า Großer Gewächs นะครับหรือว่าถ้าเรียกย่อๆนะครับสำหรับตลาด international ทั่วไปก็คือจะเรียกว่า GG นะครับซึ่งตรงนี้ก็คือจะเขียนกันมาชัดเจนมากก็คือจะเป็นตัว G 2 ตัวแล้วก็มีพวงองุ่นอยู่ข้างบนทีนี้นะครับ
ก็กลับมาที่กฎหมายไวน์ของเยอรมันอีกรอบนะครับที่เขามีการจัดลำดับเขาเรียกว่าความหวานหรือว่าระดับน้ำตาลของน้ำองุ่นก่อนทำเป็นไวน์หรือมัสเวดเนี่ยเป็นคาบิเนตเป็นสเปซเลเซอร์เป็นอัลเซเซอร์เป็น BA เป็น TPA แล้วก็เป็นไอซ์ไวน์เนี่ยนะครับก็คือสมาคม VDP เนี่ยก็เริ่มเห็นเหมือนกันว่าเอ๊ะแล้วเราจะเอาเรื่องระดับความหวานนะครับของไวน์เนี่ยมารวมกับโมเดลที่เป็นโมเดลใหม่ของ VDP เราหรือเป็นพรีเมียร์ครูเป็นกรองครูของ VDP ได้ยังไงนะครับเพราะว่าเมื่อก่อนเนี่ยมันมีความสับสนตรงที่ว่าไวน์นะครับถึงแม้ว่าจะมีเขียนเลเบลว่าเป็นคาบิเนตเป็นต้นนะครับก็คือคอไวน์นะครับที่ซื้อไวน์เยอรมันไปเนี่ยก็ยังงงอยู่ว่าคาบิเนตเนี่ยจริงๆแล้วมันหวานหรือมันดรายกฎหมายของเยอรมันเนี่ยกำหนดแค่ระดับน้ำตาลก่อนที่จะมาหมักเป็นไวน์ซึ่งไวน์เมกเกอร์เนี่ยหลังจากที่ผมยกตัวอย่างง่ายๆคือเขาอาจจะเอาองุ่นที่สุกระดับสเปซเลเซอร์นะครับหรือว่าเลทฮาร์เวสเนี่ยแต่พอเขามาทำเป็นไวน์เนี่ยเขากลับหมักจนน้ำตาลในไวน์เนี่ยมันเหลือ0 กรัมไปเลยทำให้ไวน์สเปซเลเซอร์เลทฮาร์เวสเนี่ยมันทำออกมาแล้วปรากฏว่ามันดรายเลยหรือว่าไวน์เมกเกอร์อีกคนหนึ่งอีกท่านหนึ่งนะครับเขาอาจจะทำไวน์อีกสไตล์ก็คือเขาเอาไวน์ระดับที่เรียกว่าเป็นเลทฮาร์เวสหรือมีความสุกระดับเลทฮาร์เวสสเปซเลเซอร์เนี่ยเอามาทำเป็นไวน์แต่ปรากฏว่ามันมีน้ำตาลเหลืออยู่ในไวน์ทำให้ไวน์เนี่ยมันมีรสชาติหวานหรือไวน์มันไม่ดรายนะครับแล้วเขาก็ออกมาเลเบลเป็นสเปซเลเซอร์เป็นต้นเพราะฉะนั้นคนที่ไปซื้อไวน์เยอรมันเนี่ยก็จะมีความสับสนว่าสรุปว่าไอ้สเปซเลเซอร์ขวดเนี่ยมันติดหวานหรือมันดรายนะครับทำให้ตลาดเนี่ยมันมีความสับสนนะครับเพราะฉะนั้นVDP เนี่ยก็มีการทบทวนมานะครับจนมาในปีเรียกว่าโมเดลที่2ก็คือปี 2012 เนี่ยเขาก็มีการกำหนดชัดเจนไปเลยว่าสมาชิกนะครับถ้าใครอยากจะเลเบลไวน์ของตัวเองนะครับแล้วมีคำว่า Cabinet มีคำว่า Space Laser Alsacer BA TPA นะครับก็คือไวน์เนี่ยจะต้องเป็นไวน์ที่ติดหวานหรือเป็นไวน์ที่มี residual sugar เหลืออยู่แล้วก็จะเป็นรสชาตินะครับมีความหวานตามรสชาติคลาสสิกของระดับความหวานแต่ละระดับก็คือคาบิเนตก็จะหวานเริ่มต้นนะครับสเปซก็จะหวานขึ้นมาตั้งแต่ Out Laser ขึ้นไปอันนี้ก็คือจะเป็นเรียกว่าเป็น dessert wine แล้วนะครับแล้วก็ BA ก็คือหวาน TPA ก็คือหวานแบบพอๆกับโซแตงไปเลยตรงนี้ก็เพื่อที่จะขจัดความสับสนนะครับเพราะฉะนั้นตั้งแต่ปี 2012 เป็นต้นมาก็ถ้าใครนะครับที่ไปซื้อไวน์นะครับและเห็นคำว่าCabinet Space Laser หรือว่า Alsacer นะครับก็จะรู้ได้เลยว่าไวน์พวกนี้จะเป็นไวน์ที่ติดหวานแน่นอนล่าสุดก็คือ VDP มีการออก classification ใหม่ขึ้นมานะครับสำหรับเขาเรียกว่า sparkling wine โดยเฉพาะเพราะอย่าลืมว่าจริงๆแล้วเนี่ยเมื่อก่อนเยอรมันนะครับก็คือมีชื่อเสียงทางด้าน sparkling wine มากสังเกตได้จากนะครับแชมเปญเฮาส์ดังๆนะครับก็คือชื่อเนี่ยอย่างโบลิงเกอร์นะครับหรือครุกก็ตามนะครับก็คือชื่อเป็นชื่อเยอรมันและจริงๆผู้ก่อตั้งนะครับก็คือเป็นคนเยอรมันซะส่วนใหญ่นะครับ VDP เนี่ยออกโมเดลออกมาสำหรับSparkling Wine เยอรมันหรือที่เรียกว่า SEC โดยเฉพาะนะครับโดยมีการแบ่ง SEC นะครับออกเป็น2ระดับก็คือเป็นระดับ VDP SEC ธรรมดานะครับแล้วก็อีกระดับที่ดีขึ้นไปก็คือเป็น VDP SEC Prestige นะครับซึ่งตรงนี้เป็นโมเดลใหม่ที่เขากำลังจะพัฒนาต่อไปในอนาคตเพื่อที่จะดึงชื่อเสียงนะครับของ Sparkling Wine เยอรมันเนี่ยให้กลับมาเทียบเคียงได้กับแชมเปญของฝรั่งเศสทีนี้นะครับเราจะรู้ได้ยังไงว่าไวน์ที่เราซื้อเนี่ยมันเป็นสมาชิกของ VDP นะครับจริงๆตรงนี้ดูง่ายมากนะครับสมาชิกของ VDP เนี่ยหรือสัญลักษณ์ของสมาชิกของ VDP นะครับก็คือจะเป็นรูปนกอินทรีนะครับที่มีองุ่นอยู่ตรงอกนะครับตรงนี้ก็คือจะใช้ได้เฉพาะสมาชิกของ VDP เท่านั้นนะครับแล้วก็สำหรับใครที่อยากจะรู้นะครับว่าไวน์ที่เราซื้อนะครับที่เราดูอยู่เนี่ยมันเป็นไวน์ระดับไหนนะครับก็คือตรงเนี้ยเขาจะมีการเพิ่ม identification นะครับหรือว่าสัญลักษณ์ก็คือตรงแคปซูลนะครับตรงนี้จะมีการเขียนว่าเป็น VDP Good Wine หรือว่า Odd Wine หรือว่าเป็นAsser Lager หรือเป็น Grosser Lager นะครับตรงนี้ก็คือตั้งแต่ปี 2012 เป็นต้นมานะครับก็คือจะเป็นอะไรที่เรียกว่าช่วยเหลือผู้บริโภคเป็นอย่างมากนะครับแล้วก็
อีกอันหนึ่งที่ผมบอกก็คืออย่างถ้าเป็นดรายกรองครูนะครับก็คือจะมีสัญลักษณ์ GG นะครับแสดงให้เห็นอย่างชัดเจนนะครับไม่ว่าจะเป็นตรงเลเบลหรือว่าตรงขวดก็ตามโมเดลนะครับของ VDP เนี่ยเรียกว่าประสบความสำเร็จเป็นอย่างมากนะครับจนถึงขนาดที่เขาเรียกว่ากฎหมายวายของเยอรมันนะครับที่กำลังจะออกมาหรือว่าที่เพิ่งคลอดมาล่าสุดในปี 2021 นะครับได้นำโมเดลของ VDP นะครับมาปรับใช้นะครับแล้วก็ออกเป็นกฎหมายเรียบร้อยแล้วด้วยนะครับก็คือที่ผมอธิบายไปตอนแรกนะครับที่เขาแบ่งเป็น Deutsche Wine ใช่ไหมครับแล้วก็เป็น Land Wine นะครับแล้วก็ขึ้นไปเป็น Quality Wine หรือว่า Predicate Wine นะครับกฎหมายไวน์เยอรมันปีที่ออกมาล่าสุดนะครับเขามีการแบ่งย่อยลงไปนะครับในระดับไวน์ที่เรียกว่าเป็นระดับ Quality Wine หรือ Predicate Wine นะครับก็คือแบ่งออกเป็นย่อยๆอีก4ระดับด้วยกันนะครับโดยที่ระดับแรกเริ่มต้นนะครับก็คือเป็นไวน์เรียกว่าเป็น growing area นะครับซึ่งในเยอรมันเนี่ยมีทั้งหมด13เขตด้วยกันนะครับก็จะมีโมเซลนาเฮอร์ไรน์กาวน์ไรน์เฮสเซนฟาวส์นะครับบาเดนวอเทอร์แบกนะครับมีเฮสซิเชอร์แบ็กสตราเซอร์มีอะไรซักเซนนะครับและก็มิทเทอร์ไรน์นะครับก็คืออันนี้ก็คือเป็นเขตปลูกไวน์ทั้ง13เขตนะครับก็คือระดับเริ่มต้นนะครับก็คือจะต้องเป็นไวน์ที่มาจากเขตใดเขตหนึ่งเท่านั้นถัดออกมาจากไวน์ที่มาจาก13เขตนี้นะครับก็คือจะขึ้นมาเป็นระดับ region นะครับหรือเป็นระดับถ้าเปรียบเทียบกับเมืองไทยก็อาจจะเป็นระดับอำเภอหรือระดับจังหวัดนะครับเป็นต้นนะครับก็คือเรียกว่าเล็กลงมาอีกถัดขึ้นไปอีกนะครับก็คือจะเป็นไวน์ที่เรียกว่าระดับ village นะครับหรือว่าเป็นไวน์ที่มาจากหมู่บ้านใดหมู่บ้านหนึ่งโดยเฉพาะแล้วก็จะต้องเป็นหมู่บ้านที่มีความพิเศษก็คือมีแครกทำไวน์ออกมาแล้วรสชาติไม่เหมือนคนอื่นแล้วก็มีคุณภาพที่ดีระดับเหนือขึ้นไปจากหมู่บ้านอีกนะครับก็คือจะเป็นระดับที่เรียกว่า Single Vineyard นะครับก็คือจะต้องเป็น Classified Site ที่มีชื่อแล้วก็มีชื่อเสียงมายาวนานเขาก็มีการแบ่งย่อยลงไปอีกนะครับก็คือจะแบ่งย่อยลงไปอีก3ระดับด้วยกันนะครับก็คือระดับเริ่มต้นก็คือเป็นระดับที่เรียกว่า Single Vineyard ครับแล้วก็ถัดขึ้นไปก็คือจะเป็นระดับ Premier Cru นะครับหรือว่า Asser Lager นะครับแล้วก็ท็อปสุดหรือดีสุดก็คือเป็นระดับที่เรียกว่า Grosser Gewächs ครับซึ่งตรงนี้ก็คือเป็นโมเดลที่เรียกว่า adopt มาจาก VDP โดยเฉพาะนะครับซึ่งตรงนี้เขาเรียกว่าอย่างที่ผมบอกก็คือกฎหมายเนี่ยมันออกมาเมื่อปี 1221 เพราะฉะนั้นคำว่า Asser Gewächs หรือว่า Grosser Gewächs นะครับก็คือตอนนี้ก็คือเรียกว่าจากเมื่อก่อนก็คือกฎหมายไม่รับรองนะครับแต่ปัจจุบันก็คือกฎหมายไวน์ของเยอรมันนะครับก็คือรับรองเรียบร้อยแล้วและอันนี้นะครับก็คือเป็น classification ไวน์เยอรมันนะครับแบบฉบับเต็มนะครับแล้วก็รวมถึงประวัติศาสตร์เล็กๆน้อยๆของที่มาที่ไปด้วยนะครับแต่ว่าโดยสรุปก็คือตอนนี้เยอรมันนะครับเขาหันกลับมา adopt โมเดลที่เรียกว่าเป็นโมเดลที่เรียกว่าประสบความสำเร็จและก็เป็นคอนเซปต์ที่ถูกต้องก็คือไวน์ที่ดีที่สุดนะครับก็คือจะต้องมาจากดินที่พิเศษอากาศที่พิเศษแล้วก็เป็นเขตที่เฉพาะจริงๆนะครับก็คือเรียกว่ายิ่งเล็กนะครับยิ่งเฉพาะเจาะจงไวน์ก็ยิ่งดีขึ้นคุณภาพก็คือดีกว่านะครับแล้วก็เขามีการ adopt โมเดลที่เรียกว่าระดับความหวานนะครับมาใช้รวมกันนะครับเพราะฉะนั้นต่อไปก็คือเวลาเราจะเลือกไวน์เยอรมันเนี่ยก็เรียกว่าจะง่ายขึ้นกว่าเดิมแน่นอนใครที่ชมคลิปนี้แล้วนะครับถ้ายังสงสัยอะไรกันอยู่นะครับก็สามารถที่จะคอมเมนต์กันได้ใต้คลิปได้เลยนะครับหรือว่าถ้าใครที่แบบอยากรู้อะไรเพิ่มเติมนะครับก็สามารถที่จะอินบ็อกซ์หรือว่าไลน์มาหาเราได้แล้วเดี๋ยวพบกันคลิปหน้าครับผมขอบคุณครับ